ระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยแพร่คลิปในสนามรบขณะเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง TOS-1A โจมตีตำแหน่งยูเครนคลิปดังกล่าวเกิดขึ้นใกล้กับเมืองโซเดดาของสาธารณรัฐประชาชนโดเนสซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองอาร์เจลมอฟหรือบักมุดของยูเครนเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง TOS-1A เป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อ Sol Sepek หรือแสงอาทิตย์ที่ลุกโชนในคลิปพบว่ามีการยิงขีปนาวุธหลายลูกในเวลากลางคืนการโจมตีดังกล่าวบันทึกจากโดรนตรวจการที่ติดตั้งกล้องอินฟราเรดภาพแสดงให้เห็นว่าอาวุธเทอร์โบบาริกขนาดใหญ่220มิลลิเมตรทิ้งจุดเรืองแสงขนาดใหญ่ไว้บนพื้นหลังจากการปะทะแม้ว่าระบบดังกล่าวจะเป็นเครื่องยิงจรวดพิสัยใกล้หลายลำกล้องที่ติดตั้งบนตัวรถถังแต่ TOS-1A ก็ถูกจัดประเภทให้เป็นเครื่องพ่นไฟขนาดใหญ่ในแถลงการประจำวันกระทรวงกลาโหมรัสเซียยังอ้างว่ายูเครนได้สูญเสียทหารประมาณ 1,800 นายในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีรายงานการทำลายชิ้นส่วนฮาร์ดแวร์ต่างๆของกองกำลังเคียฟรวมถึงชิ้นส่วนปืนใหญ่หลายระบบที่จัดหาโดยตะวันตกและยังมีรุ่นเก่าในยุคโซเวียตอีกด้วยการสู้รบอย่างรุนแรงยังคงดำเนินต่อไปใกล้กับเมืองอายุมอฟเช่นเดียวกับภูมิภาคคาร์คอฟของยูเครนโดยกองทัพยูเครนสูญเสียทหารประมาณ535 นายและอีก300 นายในทั้ง2พื้นที่ตามลำดับอีกทั้งเมื่อเร็วนี้กองกำลังรัสเซียได้ข้ามพรมแดนเข้าไปยังพื้นที่หลายแห่งในเขตคาร์คอฟแล้วBusiness Insider เว็บไซต์ข่าวชื่อดังด้านการเงินและธุรกิจของสหรัฐได้โพสต์บทความระบุว่าการทำลายสะพานไครเมียซึ่งเชื่อมต่อแผ่นดินใหญ่ของรัสเซียกับชายฝั่งตะวันออกของแหลมไครเมียจะเป็นทั้งชัยชนะเชิงกลยุทธ์และเชิงสัญลักษณ์สำหรับยูเครนและเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ต่อปูตินซึ่งยูเครนได้โจมตีสะพานแห่งนี้ไปแล้ว2 ครั้งนับตั้งแต่รัสเซียเริ่มรุกรานแบบเต็มรูปแบบแต่จนถึงขณะนี้ยูเครนก็ยังล้มเหลวที่จะทำลายสะพานลงได้และเมื่อต้นปีนี้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานข่าวกรองยูเครนบอกกับ The Guardian สื่อดังของอังกฤษว่ายูเครนจะกำหนดเป้าหมายไปที่สะพานแห่งนี้เป็นครั้งที่3ในช่วงก่อนสิ้นปี Business Insider ระบุต่อว่าเมื่อต้นปีนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าการต่อสู้เพื่อไครเมียและทะเลดำจะมีบทบาทสำคัญในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านอกจากนี้ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเซเลนสกี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเยอรมนีเช่นกันย้ำถึงความปรารถนาที่จะรื้อถอนสะพานโดยระบุว่าการทำลายสะพานแห่งนี้จะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกองทหารยูเครนเพราะสะพานแห่งนี้เป็นโลจิสติกที่สำคัญต่อกระทรวงกลาโหมรัสเซียขณะที่เจ้าหน้าที่ข่าวกรองอาวุโสของยูเครนก็เผยว่าพวกเขาจะยังคงดำเนินการตามแผนสำหรับการโจมตีสะพานต่อไปอย่างไรก็ดีดมิทรีเพลเทนชุกโฆษกกองทัพเรือยูเครนให้สัมภาษณ์กับ RBC ยูเครนสื่อของประเทศเมื่อถูกถามว่าการทำลายสะพานจะส่งผลต่อปฏิบัติการของรัสเซียอย่างไรซึ่งเพลเทนชุกตอบว่าไม่สำคัญเลยเพราะปัจจุบันกองกำลังรัสเซียแทบจะไม่ได้ใช้สะพานดังกล่าวเพื่อจุดประสงค์ทางทหารอีกต่อไปแล้วสะพานแห่งนี้มีสัดส่วนไม่ถึง1 ใน 4ของการขนส่งทั้งหมดส่วนที่เหลือก็ใช้เรือข้ามฟากแทนดังนั้นสะพานแห่งนี้จึงไม่มีความสำคัญทั้งทางยุทธวิธีและยุทธศาสตร์อีกต่อไปแต่ทางด้านคิริล บูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองยูเครนมีความเห็นต่างไปแบบสิ้นเชิงแม้รัสเซียจะลดปริมาณการขนถ่ายสินค้าทางทหารผ่านสะพานไครเมียแล้วแต่บุคลากรของกองทัพรัสเซียก็ยังคงถูกถ่ายโอนข้ามสะพานดังกล่าวดังนั้นสะพานแห่งนี้จะต้องถูกทำลายจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมโดยกลุ่มสืบสวนโมฟาซึ่งเปิดเผยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าในช่วง3 เดือนของปีนี้มีรถไฟบรรทุกสินค้าของทหารเพียงขบวนเดียวเท่านั้นที่บรรทุกรถเชื้อเพลิงประมาณ55 คันข้ามสะพานซึ่งชี้ให้เห็นว่ารัสเซียไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสะพานแห่งนี้รัสเซียหันมาใช้เส้นทางภาคพื้นดินแทนอย่างไรก็ดีอาร์เทม สตาโรชิก CEO ของโมฟากลับมีความเห็นว่าถ้ามีโอกาสทำลายสะพานก็จะทำทันทีเพราะนั่นเป็นสะพานสำคัญแม้จะไม่ใช้ประโยชน์ทางทหารแต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจต่อปูตินเพราะเขามองว่าสะพานแห่งนี้เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่สำคัญส่วนยูเครนก็มองว่าสะพานแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเกลียดชังจากการยึดครองของรัสเซียสำหรับสะพานไครเมียนั้นสร้างขึ้นระหว่างปี 2016 ถึง 2018 เป็นถนนและทางรถไฟสายเดียวที่เชื่อมโยงระหว่างคาบสมุทรกับแผ่นดินใหญ่รัสเซียสะพานแห่งนี้ได้ตกเป็นเป้าของขีปนาวุธและโดรนหลายครั้งแต่การโจมตีส่วนใหญ่สามารถสกัดกั้นได้สำเร็จอย่างไรก็ดีในเดือนตุลาคมปี 2022 ได้มีรถบรรทุกวัตถุระเบิด
แล่นขึ้นไปแล้วเกิดระเบิดที่กลางสะพานส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต3รายและสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างขณะที่ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเรือโดรนลำหนึ่งระเบิดโครงสร้างใต้สะพานส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต2รายมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ